สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวสุดแปลกที่เราอยากให้คุณได้ดูอยากให้คุณได้รู้ไปกับบัดดี้ดูแชนแนลนะครับมังกรคือสัตว์ระดับตำนานที่มีเรื่องเล่าขานตำนานมาจากเมืองทั่วโลกเช่นประเทศจีนเวลส์หรือแม้แต่ประเทศรัสเซียก็มีตำนานเกี่ยวกับมังกรด้วยเช่นกันผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับตำนานมังกรที่มีชื่อว่ามังกรรอสโนสัตว์ในตำนานที่ว่ากันว่าพังเครื่องบินรบนาซีที่ลุกลามรัสเซียในสมัยสงครามโลกครั้งที่2มาแล้วกล่าวกันว่ามังกรตัวนี้คือสัตว์ในตำนานในทะเลสาบรอสโนจากประเทศรัสเซียที่ถูกกล่าวขานกันว่าเป็นสัตว์ขนาดใหญ่รูปร่างคล้ายมังกรหรือไดโนเสาร์ชนิดหนึ่งมังกรรอสโนอาศัยอยู่ในก้นทะเลสาบแห่งนี้โดยมีเรื่องเล่าขานกันว่ามีสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดได้ทำลายกองทัพของมองโกและนาซีเยอรมันที่เคยรุกรานดินแดนแห่งนี้กองทัพของตาตามองโกที่ยกทัพมาโดยบาตูคานหลานชายของเจงกิสคานที่กำลังมุ่งหน้าไปยึดเมืองโนโกลอสซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียในสมัยนั้นแต่กลับต้องถอยทัพกลับไปอย่างรวดเร็วเพราะหลังจากที่กองทัพตาตามองโกได้แวะพักบริเวณทะเลสาบแห่งนี้และให้ทหารนำม้าไปดื่มน้ำจากทะเลสาบมังกรบรอสโนก็ปรากฏตัวขึ้นและเข้าโจมตีกองทัพแถมยังเขมือบม้าและทหารเป็นจำนวนมากทำทัพมองโกกลัวก่อนถอยทัพกลับไปในสภาพที่ไม่เหลือชิ้นดีอีกตำนานเป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เมื่อทัพของนาซีเยอรมันที่ลุกลามดินแดนรัสเซียในช่วงเวลาดังกล่าวชาวบ้านเล่าว่ามีสัตว์ประหลาดที่มีความยาวราว5 เมตรโผล่ขึ้นจากน้ำทำลายเครื่องบินรบของนาซีที่บินผ่านในทะเลสาบดังกล่าวไปหลายลำอย่างไรก็ตามข้อมูลในแง่ทฤษฎีจากนักวิชาการด้านต่างๆมีความเห็นต่างกันออกไปบางคนเชื่อว่าสัตว์ชนิดนี้อาจเป็นหนึ่งในตระกูลไซซแนปซิสไดโนเสาร์ชนิดหนึ่งเมื่อครั้งอดีตสมมติฐานอีกชนิดหนึ่งเชื่อว่าอาจเป็นการปรากฏตัวของก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ลอยจากก้นทะเลสาบทำให้เกิดฟองอากาศบนผิวน้ำจึงทำให้อาจดูเหมือนเป็นรูปร่างของหัวมังกรที่ชาวบ้านในละแวกนั้นพบเห็นบ่อยๆสมมติฐานที่3นักฟิสิกส์บางคนบอกว่าอาจเป็นภาพหลอกตาที่เกิดจากสันดอนของทะเลสาบส่งผลให้เกิดการหักเหของแสงกับผิวน้ำที่มีลักษณะคล้ายกับหัวมังกรหรือสัตว์ขนาดใหญ่ได้ที่เกิดขึ้นได้ในช่วงฤดูร้อนจากคำบอกเล่าของชาวบ้านที่พบเห็นสัตว์ประหลาดในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองและนี่ก็คือเรื่องราวของสัตว์ประหลาดลึกลับสัตว์ในตำนานที่ทำลายเครื่องบินรบของนาซีในสมัยสงครามโลกครั้งที่2และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ายังไงกันบ้างกับเรื่องราวนี้สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของบัดดี้ลูครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานบัดดี้ลูกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ